ปาฏิหาริย์เหนือตำราเด็ก9คนจาก11คนผลเลือดเปลี่ยนจากบวกเป็นลบนี่คือจุดเปลี่ยนที่สั่นสะเทือนรากฐานทุกตำราแพทย์ที่คุณเคยเชื่อเรื่องราวเริ่มต้นด้วยน้ำใจจากพระอาจารย์ที่ส่งมอบน้ำหมักคาวตองให้เด็กกำพร้าติดเชื้อ HIV จำนวน11คนแล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่ผลตรวจเลือดประจำปีถูกเปิดเผยเด็ก9คนจาก11คนมีผลเลือดเปลี่ยนจากบวกเป็นลบต่อเชื้อ HIV นี่คือปรากฏการณ์เซโรรีเวอร์ชันที่ทำให้เพื่อนแพทย์ถึงกับกล่าวว่าถ้าผลเป็นลบได้จริงเราคงต้องเผาตำราแพทย์ทิ้งกันทั้งประเทศเภสัชกรอุดมจะไขปริศนานี้อย่างไรหากเชื้อไวรัสเหตุดับไปอย่างหมดจดแล้วทำไมแอนติบอดีผลจะต้องคงอยู่ตลอดไปค้นพบความจริงเบื้องหลังปาฏิหาริย์เหนือตำราในตอนนี้ปาฏิหาริย์เหนือตำราเด็ก9คนจาก11คนผลเลือดเปลี่ยนจากบวกเป็นลบนี่คือจุดเปลี่ยนที่สั่นสะเทือนรากฐานของทุกตำราแพทย์ที่เภสัชกรอุดมรินคำยึดมั่นมาตลอดชีวิตเรื่องราวเริ่มต้นจากความเมตตาของพระยอดแห่งวัดถ้ำผาปล่องที่ส่งมอบน้ำหมักคาวตองให้แก่เด็กกำพร้าติดเชื้อ HIV ณ มูลนิธิมิตรายฮรดอกไม้ที่บอบบางที่สุดเหล่านี้รวมถึงเด็กชายโชคอนันต์หลานชายแท้ๆที่ผลเลือดแสดงเชื้อ HIV ชัดเจนตั้งแต่อายุ1 ขวบ 7 เดือนกลายเป็นผู้เข้าร่วมในการทดลองที่ไม่ได้ตั้งใจแต่จะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องการรักษาไปตลอดกาลเมื่อความหวังปะทะกฎเหล็กครูจินแบ่งเด็กๆเป็น2 กลุ่มกลุ่มที่รับยาต้านไวรัสมาตรฐานและกลุ่มแห่งความหวัง11คนที่ได้ดื่มน้ำหมักคาวตองเวลาผ่านไปไม่นานเสียงโทรศัพท์จากพระยอดก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเด็กทั้ง11คนมีผิวพรรณสดใสสุขภาพร่าเริงอย่างผิดหูผิดตาแต่สิ่งที่ทำให้วงการแพทย์ต้องหยุดนิ่งคือผลการตรวจเลือดประจำปีความจริงที่ทำให้ต้องเผาตำราทิ้งเด็ก9คนจาก11คนที่ดื่มน้ำหมักคาวตองมีผลเลือดเป็นลบต่อเชื้อ HIV นี่คือปรากฏการณ์ Zero Reversion ที่ขัดแย้งกับหลักการแพทย์กระแสหลักอย่างสิ้นเชิงเพื่อนแพทย์ถึงกับหัวเราะและกล่าวว่าถ้าผลเป็นลบได้จริงเราคงต้องเผาตำราแพทย์ทิ้งกันทั้งประเทศเภสัชกรอุดมต้องเผชิญหน้ากับความรู้ในตำรากับความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาใช้หลักปฏิจจสมุปบาทแห่งพุทธศาสนามาไขปริศนาถ้าเหตุคือเชื้อไวรัสถูกกำจัดออกไปอย่างหมดจดแล้วทำไมผลคือแอนติบอดีจึงต้องคงอยู่ตลอดไปบทสรุปแห่งความรอบคอบเรื่องราวนี้ไม่ใช่การสิ้นสุดของข้อถกเถียงแต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางทางวิทยาศาสตร์ครั้งใหม่ที่ต้องก้าวอย่างชาญฉลาดพลูข้าวหมักได้แสดงศักยภาพที่น่าทึ่งในฐานะเพชรที่ยังไม่เจรไนหน้าที่ของเราคือการใช้ความรอบคอบของนักวิทยาศาสตร์เพื่อสกัดแก่นแท้ของมันมาใช้ประโยชน์ได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืนเมื่อเราเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าผลลัพธ์เหนือตำรานี้ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยคำตอบก็คือต้องมีกลไกบางอย่างซ่อนอยู่ในใบพลูขาวสารสำคัญตัวใดกันแน่ที่ถูกปลดปล่อยให้มีฤทธิ์ต้านไวรัสอย่างทรงพลังและกระบวนการหมักแบบโบราณได้นำหน้าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไปอย่างไรในการเปลี่ยนกุญแจทองคำให้เป็นกุญแจที่ไขเข้าสู่เซลล์ร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ถ้าอยากรู้คำตอบเบื้องหลังปาฏิหาริย์นี้อย่าพลาดติดตามในตอนถัดไปถอดรหัสลับในใบพลูขาวจากสมุนไพรพื้นบ้านสู่ความหวังทางการแพทย์ถ้าอยากรู้คำตอบเบื้องหลังปาฏิหาริย์นี้อย่าพลาดติดตามในตอนถัดไปเนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ตรงและงานวิจัยเฉพาะบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาโรคสวัสดีครับ